สวัสดีค่ะอยู่กับการ์ตูนค่ะในช anel การ์ตูน22ที่น่าวันนี้นะคะการ์ตูนก็จะมาสอนทำแป้งโดไปดูส่วนผสมกันเลยอย่างแรกนะคะก็จะเป็นแป้งเปิดให้ดูนะเป็นแป้งพวกทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่นะแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เป็นน้ำ2 อย่างเองค่ะแล้วก็เป็นภาชนะนะคะที่คนกับภาชนะใส่นะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเอาเนี่ยค่ะแป้ง2 ช้อนชาเอาช้อนชาเดียวก่อนนะเอาเอาช้อนชาเดียวก่อนแล้วก็คนให้แป้งมันไอ้นี่ก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไปใส่น้ำลงไปพอประมาณนี้ก็ได้คนเลยคนนะคะคนไม่ต้องแบบคนแรงมากนะเดี๋ยวมันกระเด็นนะคะคนเลยกระเด็นแล้วกลิ่นเหมือนนมผงเลยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำอีกนะคะนิดเดียวเยอะแล้วไม่เป็นไรนะคะแล้วก็คนเลยพยายามกวาดแป้งที่มันยังเป็นผงๆอยู่นะคะให้มันมาเข้ากับตัวก้อนนะตัวก้อนแป้งนี่นะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะปาดครับผมควรจะมันเป็นเนื้อประมาณนี้เนี่ยก็เอาขึ้นมานวดอันนี้ไม่ยังเปิดมืออยู่เลยนะคะสังเกตเนี่ยแล้วก็คนจนกว่ามันจะไม่เปิดมือแล้วกันเราลองแตะๆดูไม่ยังเปิดมือนะคนต่อไปเลยไม่ให้มันติดมือคนจนทั่วไม่มีผงแป้งอยู่นะคะคนไปเรื่อยเลยเรียบร้อยแล้วค่ะเนื้อแป้งโดของเรานี่นะจับแล้วไม่ติดมือแล้วเดี๋ยวเราจะนวดก่อนมันก็ยังติดอยู่นิดนึงด้วยความเหนียวของแป้งเรามานวดกันค่ะจะใช้ผงแป้งที่ยังเหลือนิดนึงนะโรยเลยนาไม่เคยทำอะไรที่ไม่มือเปื้อนไม่เคยทำอะไรเลยที่มือจะไม่เปื้อนนะคะเราก็จะเอาแป้งนี้นะคะแตะมือด้านนี้แล้วก็โป๊ะลงไปแบบนี้เหมือนเราทำอะไรอยู่อะจังหวะนะอะไรนะพวกขนมอะนะเห็นเราทำขนมอยู่เลยกินได้นะคะเนี่ยแต่ต้องเอาเป็นน้ำไม่มีน้ำอะไรนะน้ำกินอะใช่แล้วค่ะมันกินได้เพราะมันคือแป้งสาลีนะคะแป้งกินได้ค่ะแต่เราเอาไว้เล่นเค็มเหมือนน้องนะเอาไว้ทอดเราไปทอดเป็นก้อนๆแบบนี้มันน่ากินเนาะแล้วก็ใส่ชีสเข้าไปข้างในกินมันเหมือนกระทงอะกระทงที่เขาทำให้ปลากินอะกระทงเต่าอะที่เราไปรอเมื่อปีที่แล้วนะกินอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเรามารอตอนนวดเสร็จกันเลยค่ะนี่นะคะเราก็ได้เนื้อแป้งโดยที่ต้องการนะนุ่มๆนิ่มๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบในตากล้องจับเป็นไงดีปะดีค่ะนี่ค่ะสำหรับใครที่อยากได้นะคะลองไปทำดูนะโอเคถ้าเกิดมีสีผสมอาหารก็ใส่ไปได้นะสีอะไรก็ได้นะคะแต่การ์ตูนตอนนี้ไม่มีสีเลยเนื้อมันดีมากลืมบอกไปแล้วก็
กิจกรรมในช่องการ์ตูน น้องหวาย 2 ที่นายนะคะ อย่าลืมไปดูช่องไปดูกันด้วยนะ โอเค ขนมนี่เยอะมากดูชี่การ์ตูนก็ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลยจะแจกอะไรไหมมันลงมาเดี๋ยวเราจะให้ลงมาใกล้ๆทำง่ายมากนะคะ หาไม่ยากเลยก็เป็นแป้ง ถ้าแป้งเด็กได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นเหลวๆเลยไม่น่าเล่นนะ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้การ์ตูนกับตากล้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามการ์ตูนข้างล่างถุงสีแดงกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของการ์ตูนชอบคลิปไหนกดไลค์เลยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ